เราจะออกเดินทางไปทำตามความฝันอันยิ่งใหญ่ที่ประเทศอาร์เจนตินาค่ะเราจะไปกินเอมปานาดาสไปเดินเล่นที่เมืองใต้สุดขอบโลกที่อูดซวยาไปดูทานน้ำแข็งที่เอ็นกาลาฟาเต้แล้วก็เดินป่าขึ้นเขาฟิตรอยที่ปาตาโกเนียถ้าอยากรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ตามมาดูกันเลยตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปหาแท็กซี่ว่าจะเรียก Uber แต่ด้วยความที่ Uber ที่นี่ผิดกฎหมายแล้วก็ต้องไปหาจุดที่ Uber จอดได้ตอนนี้เราก็อยู่กรุงบูเอนอสไอเรสแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เสาโอเบลิสโกเสาโอเบลิสโกมาจากรากศัพท์ภาษากรีกที่แปลว่าเสาปลายแหลมค่ะซึ่งที่นี่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญแล้วก็โดดเด่นมากๆกลางจัตุรัสนูเวเวเดลฮูริโอค่ะโดยต้นกำเนิดของเสาต้นนี้ก็เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 400 ปีของการก่อตั้งเมืองบูเอนอสไอเรสแห่งนี้นี่เองค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ปลาซ่าเดอมาโยกันนะคะก็คือจะเห็นว่าตรงข้างหลังมันจะเป็นเสาสูงๆว่าตรงนี้มันเป็นแบบลานกว้างจัตุรัสกว้างซึ่งจัตุรัสนี้เขาถือกันว่าเป็นจัตุรัสที่เก่าแก่ที่สุดสมัยก่อนนี้กรุงบูเอนอสไอเรสเนี่ยถูกปกครองจากประเทศสเปนแต่ด้วยความที่เขาต้องการแยกตัวเป็นอิสระก็ทำให้มีการเดินขบวนประท้วงจนกระทั่งได้รับชัยชนะก็เลยสร้างสแควร์แห่งนี้ปลาซ่าแห่งนี้ขึ้นมาที่อยู่ด้านหลังของปลาซ่าเดอมาโยก็คือกาซาโรซาดาหรือพิงค์เฮาส์ค่ะใช้เป็นที่ตั้งทำเนียบประธานาธิบดีของประเทศอาร์เจนตินาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 มาจนถึงปัจจุบันค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังเดินไปที่ร้านเพื่อกินอาหารกลางวันกันอันนี้ก็หาร้านที่ใกล้โรงแรมที่สุดชื่อร้านบาบิยาเปนาดูวายเยอะมากตอนแรกว่าก็จะสั่งเนื้อ80ยูทำไมไม่สั่งเนื้อ80ยูก็ถามลุงที่เป็นคนเสิร์ฟมาเขาบอกว่ามันเยอะไปดูคนเสิร์ฟครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูเนื้อหนามากหอมพริกเผาปั่นจักรยานทัวร์เมืองเป็นอีกกิจกรรมที่เราชอบมากๆค่ะและเมื่อมาถึงเมืองบูเอนอสไอเรสเราก็เลยไม่พลาดที่จะทำกิจกรรมนี้เช่นกันค่ะโคปาคาบาน่าของบูเอนอสไอเรสนะครับแต่ว่ามันเป็นหนองน้ำที่มีตะไคร่แทนที่จะเป็นบีช We have a lot of green spaces, a lot of trees, a lot of squares, parks. Buenos Aires is a city with a lot of nature.พวกเราปั่นจักรยานอีกพักใหญ่จนในที่สุดก็มาถึงย่านที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือลาโบกาค่ะ Go around, so walk around, take some pictures. You won't see it because it's the empty street, okay? The other one is with restaurants and so on. So I'll see you here in a few minutes, okay?ถ้าถามว่าย่านไหนในกรุงบูเอนอสไอเรสที่มีชีวิตชีวาที่สุดคำตอบก็คือย่านลาโบกาค่ะที่นี่นอกจากจะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของที่ระลึกมากมายแต่ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่ามีร้านเต้นระบำแทงโก้แทรกตัวอยู่ด้วยค่ะถึงย่านนี้จะไม่ได้เป็นย่านที่ปลอดภัยเท่าไหร่นักแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นย่านที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็มีเสน่ห์บางอย่างที่หาจากที่ไหนไม่ได้เลยในกรุงบูเอนอสไอเรสค่ะ
แดดโคตรร้อน แสบตามาก และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือย่านลาริโกลาเต้ค่ะ เป็นสุสานที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในอาร์เจนตินาแล้วอ่ะเขาบอกว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 1822 แล้วก็มีที่เก็บศพมากกว่า 4,500 อัน แล้วก็แบบเป็นที่แบบฝังคนสำคัญอะไรอย่างนี้ด้วยไปดูกันอย่างนี้ ประตูใหญ่มากโอ้โหประตูท่าแพที่เชียงใหม่ สุสานแห่งนี้นอกจากจะใช้เป็นหลุมศพของบุคคลสำคัญก็ยังเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์แห่งชาติของอาร์เจนตินาด้วยค่ะแถมที่นี่ยังถูกยกให้เป็นสุสานที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแล้วก็จัดอยู่ใน10สุสานที่สวยที่สุดในโลกด้วยค่ะที่นี่มีชื่อว่า Floralis generica ค่ะ เป็นดอกไม้ขนาดใหญ่ที่ทำจากเหล็กและอลูมิเนียม ซึ่งมีความสูงกว่า 23 เมตร และหนักถึง 18 ตัน แล้วกลีบของมันก็สามารถบานและหุบได้เหมือนกับดอกไม้ของจริงด้วย วันนี้เราไปฟู้ดทัวร์นะคะจองบุ๊กกิ้งไว้กับไกด์โลคอลของเรานะคะชื่อโรซาน่าเจอกันค่ะ การมาฟู้ดทัวร์กับคนอาร์เจนตินาแท้ๆครั้งนี้ต้องบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆค่ะเพราะนอกจากจะทำให้เราได้เปิดประสบการณ์กับอาหารโลคอลหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชเดมิก้าพิซซ่าสไตล์อาร์เจนตินาหรือโชลิปานเราก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารมาด้วยค่ะ This is alfajor de maicena, this is chocolate alfajor. Okay. But both are the same. They have the same filling, that is dulce de leche. และแน่นอนว่าเราไม่พลาดที่จะลองกินเอ็มปานาดัสร้านดังด้วย Take care, seriously. Tell me Look at your face. หลังจากใช้เวลาที่กรุงบูโนสไอเรสทั้งหมด 4 วัน ก็ถึงเวลาไปทำตามความฝันยังดินแดนที่อยู่ใต้สุดของโลกแล้วค่ะ อูซวยย่าเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในดินแดนปาตาโกเนียทางใต้สุดของประเทศอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นเมืองใต้สุดของโลกด้วยค่ะ และด้วยทำเลที่เป็นประตูสู่ทวีปแอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกใต้ก็เลยทำให้ที่นี่มีอากาศเย็นเกือบตลอดทั้งปีเลยค่ะ เราเองก็ชอบเมืองนี้มากๆไม่ว่าจะเป็นวิวสวยๆของอ่าวทะเลหรือภูเขามันทำให้เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่เคยอยู่แค่ในความฝันกลายเป็นเมืองที่ทำให้เราตกหลุมรักมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ เรากำลังจะไปปิกนิกนะจ๊ะมื้อเที่ยงกัน คือวิวแบบวิว100 ล้านน่าจะไม่พออ่ะค่ะเขาให้ดูวิวไม่ได้ให้มาดูขี้ม้า เราจะเดินไปหานกกันนะครับ นกอยู่นั่น นกอะไรไม่รู้ใหญ่มาก อย่าเพิ่งบรรยายว่ามันอร่อยไหมบรรยายความรู้สึกก่อนว่ามันร้อนไม่ร้อน ร้อนมาก อ
ตัดยากมากตัดแบ่งครึ่งก่อนนะก็เอาเลือกอันใหญ่ก่อนต้องระวังเพราะว่ามันหนามแหลมมากตัดด้านหลังมันก็จะแบบว่าเปลือกมันจะบางกว่าทำให้ตัดง่ายกว่าเราก็จะแหวกนี่ตอนนี้เราอยู่บนเรือกาตามารันนะคะ เราอยู่ใกล้กับโคโลกใต้ อากาศหนาวมากแค่ไหน มาก ไม่ไหวแล้ว ลมแรง สุด การล่องเรือตามรอยชาวดาร์วินในช่องแคบบีเกิลที่เป็นพรมแดนทางธรรมชาติที่กั้นระหว่างประเทศอาร์เจนตินากับชิลีนั้นทำให้พวกเราได้พบกับเกาะเล็กๆ2 เกาะค่ะเราเองก็ตื่นตาตื่นใจกับอะไรหลายๆอย่างเพราะที่นี่เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของนกนานาพันธุ์รวมไปถึงแมวน้ำแล้วก็สิงโตทะเลด้วย โอ้ข้างบนนั่นก็มีมันไม่อาบแดดใช่ไหมตอนนี้มาถึงสุดขอบโลกแล้วนะเห็นแล้วเห็นราคาแพงแล้ว ยังไม่ถึงสุดเขาโลกเดี๋ยวมันก็อยู่ใกล้ๆแบบโคโลกใต้อะ ว่ายน้ำมาว่ายน้ำมาว่ายน้ำมาทุกคนถ่ายหมดเลยครับ เดียวนี่แหละ มีอยู่ตัวเดียวทั้งเกาะมันมีเดินเป็นตัวแค่ตัวเดียวทุกคนถ่ายหมดเลยอะทุกคนถ่ายก็อยู่ตัวเดียว และอีกหนึ่งความฝันที่เราอยากทำมากๆที่เมืองอูซวยย่านั่นก็คือการนั่งรถไฟ The End of the World ค่ะ ต่อแถวรอแลกตั๋วไปรถไฟสิ้นสุดทางเลื่อน ตั๋วมาแล้ว สิ้นสุดทางโลกวะ เขาจะจอดตามจุดต่างๆด้วยดูในวิดีโอมานะจะจุดแบบตามจุดต่างๆ ให้ลงไปเดินเหรอ ถ่ายรูปใช่ ดีจัง แล้วก็จุดสุดท้ายเห็นบอกว่าจะมีแบบว่าเป็นไปรษณีย์ให้เราส่งโปสการ์ดกลับบ้านได้ซึ่งเป็นไปรษณีย์ที่อยู่ใต้สุดของโลก อ้าวออนไลน์ทิเกต ต่อแถวต้องไหน Spanish, English? Yes. English. So, you're only two, right? So, please pick a table. Then, next to the table, you have the place to plug the earphones. Okay. Up there, you will see a black box. Channel number 2 will be English. ก่อนออกรถไฟยังไม่ออกกำเนิดของรถไฟไอน้ำสายนี้เดิมทีสร้างขึ้นเพื่อขนส่งสิ่งของต่างๆไปยังเรือนจำตั้งแต่ปี 1902 ค่ะ แต่หลังจากที่เรือนจำปิดไปก็ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นรถไฟสายมรดกเข้าสู่อุทยานแห่งชาติเตียร่าเดนฟูเอโกแล้วก็ทำให้เป็นเส้นทางรถไฟที่อยู่ใต้สุดของโลกด้วยค่ะ
ลาปาตาเยียตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเตราเดฟูเอโกค่ะนอกจากเราจะได้ชมความสวยงามของธรรมชาติที่แปลกตาแล้ว ที่นี่ยังถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดทางหลวงหมายเลข 3 ซึ่งเป็นถนนที่ยาวที่สุดในอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นหนึ่งในจุดสิ้นสุดของปานอเมริกันไฮเวย์ซึ่งเป็นถนนที่ยาวที่สุดในโลกด้วยค่ะ วันนี้มาเดินเซิร์ฟเข้าภูเขาน้ำแข็งหิมะตก คุณป้ากับไม้เท้าท่อนหนึ่งนะครับไม้เท้าได้จากป้าคนหนึ่งที่เขากำลังเดินลงมาเขาสมเพศเขาเลยดูไง ทำไมเดินเหมือนลุงจัง หนาวมากหนาวปากแข็งของเราอ่ะ เฮ้ยนะระวังโรคจิต ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงที่เมืองเอ็นกาลาฟาเต้แล้วค่ะ ซึ่งเมืองนี้เป็นจุดศูนย์กลางที่ใช้ในการเดินทางออกตามหาสถานที่ในความฝันอีกแห่งของเราค่ะ มีเพื่อนเดิน มีเพื่อนพาเดิน ไปไหนดีเจ้าถิ่นด้วยเจ้าถิ่น ชูชานะคะเนื้อย่างไปกินนี่ก่อน เนื้อนุ่มมากกับคู่กับไวน์นุ่มมากเปล่า เนื้อแลมหนังกรอบมากหอมมากไม่ต้องใส่ซอสเลย ที่เรากำลังลงมาท่าเรือนะจ๊ะดูวิวพระอาทิตย์นะจ๊ะแสงแดดตกกระทบภูเขา ในที่สุดวันที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้มาเดินไฮกิ้งบนทานน้ำแข็งที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เรากำลังเดินไปอีกจุดหนึ่งเป็นการเดินเทรคกิ้งบนไอซ์เบิร์กนะคะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายวิดีโอที่พี่กำลังถ่ายวิดีโอที่พี่กำลังบทในวิดีโอนะครับ บนอะไร โคตรดีเซปชั่นเลย เสื้อไม่มันสวย เห็นไหม อันนี้คนนี้ก็สวย มาถึงที่เก็บหมวกกับที่ใส่สเก็ตน้ำแข็งเดินใช้คอมโปงจะลองยากกับเดินขึ้นเนาะใช้สกิล เราได้เดินบนทานน้ำแข็งเปริโตโมเรโนเป็นเวลา1 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นทานน้ำแข็งที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากแอนตาร์กติกาแล้วก็กรีนแลนด์ค่ะ แล้วก็ยังเป็นทานน้ำแข็งไม่กี่แห่งในโลกที่ยังเติบโตอยู่ด้วย นี่มันรถอะไร
pie delante y otro atrás. Un poquito. ตอนนี้ไกด์กำลังขูดน้ำแข็งนะคะเพื่อเอาใส่วิสกี้ให้เราตรงนี้ การได้เดินบนระเบียงชมทานน้ำแข็งแห่งนี้คือหนึ่งในความฝันอันสูงสุดของเราค่ะ ถึงเราเพิ่งจะเดินไฮกิ้งบนทานน้ำแข็งมา แต่การได้มองดูความสวยงามจากระยะไกลแบบนี้ มันทำให้เราประทับใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าธรรมชาติจะสร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ขนาดนี้ได้ เนื้อนิ่มป่ะ ไม่อยากจะพูด มันทำเป็นนิ่มแหละได้ไงวะในเมื่อ ก็เพราะว่ามันทำแกงต่างหากเว้ยแล้วมันก็ย่างเนื้อมันใส่ในกระทะแล้วพอแกงเสร็จมันก็ตักราดไงทำให้เนื้อสุกเลย เนื้อโคตรนิ่ม วันนี้เราขับรถออกจากเอ็นกาลาฟาเต้กันแต่เช้าค่ะ โดยจุดหมายปลายทางที่อยู่ออกไปกว่า 200 กิโลเมตรก็คือเมืองเอ็นชันเต้น และขอบอกว่าการขับรถในเส้นทางนี้มันเปิดโลกให้กับพวกเรามากๆ เพราะนอกจากจะเป็นเส้นทางที่ขับง่าย มันก็ยังสวยเกินบรรยายเหมือนอยู่โลกคนละใบกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถไปเอลชันเต้นนะครับ อันนี้คือจุดมิราดอร์หรือวิวพอยต์นะคะ ข้างหลังเรานี่คืออะไรไม่ยอมตอบอีก ฟิตลอยภูเขาฟิตลอย ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเกือบ7 โมงเช้าเราจอดรถไว้ข้างนอกทั้งคืนหิมะจับเลยจ้าไม่ใช่หิมะน้ำแข็งลงโอ้ my god ปิดกระจกหมดเลยตอนนี้เราต้องอุ่นนะคะเปิดเครื่องอุ่นรถให้น้ำแข็งละลายไม่มีที่ขูดด้วยอ่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่จะได้ทำในสิ่งที่อยู่ในบักเก็ตลิสต์อย่างสุดท้ายของทริปนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือการเดินป่าไปยังทะเลสาบลากูน่าเดโรสเทรสที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาฟิตรอยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดมิราดอร์หรือว่าจุดวิวพอยต์จุดที่1นะคะในการเดินทางขึ้นฟิตรอยผ่านกิโลเมตรแรกมาได้นะคะเริ่มเห็นฟิตรอยรีบๆตรงนู้นคือว่าจะไปให้ว่าถ่ายรูปออกนอกเส้นทางได้ยังไงในเมื่อวิวเป็นแบบนี้ฟิตรอยอยู่ริบๆใบไม้แดงโอ้
อ๋อเป็นกราเซีย ตรงนี้กราเซียใกล้ๆ การเดินขึ้นเขาฟิตรอยมันเป็นอะไรที่แชร์เลนจ์สำหรับเรามากๆค่ะ เพราะเราไม่เคยเดินป่าในระยะทางไปกลับที่ไกลขนาดนี้มาก่อน แต่ถ้ามองในแง่ดี เราก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่มีโอกาสได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ เห็นหนุ่มไปถ่ายรูปให้เขา เห็นหนุ่มหลอดไปชวนคุย ชวนคุยยาวเลย ไม่หยุดไม่หยุด เมื่อกี้บอกเหนื่อย เจอหนุ่ม Yes, enjoy, guys. ไม่หยุดอีกไม่หยุด จากป้ายเราถึงกิโลเมตรที่ 6 นะคะ แต่ว่าจริงๆจากนาฬิกานี่คือแบบเดินมาเกือบ 8 กิโลเมตรแล้ว ตอนนี้อยู่ในป่าพุ่มไม้แดงแล้วฟินลอยอยู่ไกล ตอนนี้เราโผล่มาอยู่ข้างนอกแล้ว จากที่เดินทะลุป่าเข้ามาตอนนี้เป็นแบบว่าเปิดหมดแล้วทางเปิดหมดเลยทางโล่ง ๆตรงนี้เรามาถึงกิโลเมตรที่ 8 แล้ว เขาบอกว่าเป็นจุดที่พวกกิ่งไม้จะร่วงบ่อยๆให้เรามาระวังในการเดิน คือบรรยากาศเปลี่ยนมากๆ น้ำนี้ดื่มได้ใช่ไหมมองไม่เห็นเลยอ่ะ เย็นมาก เพิ่งผ่านกิโลเมตรที่ 9 มานะครับ9 ส่วน 10 กิโลสุดท้ายแล้ว เขาว่ากันว่ากิโลสุดท้ายนี้เป็นกิโลที่ยากที่สุด เหนื่อยมากจะใกล้ถึงแล้วสวยมากรอบทางเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆตอนลงค่อนข้างจะลื่น ไม่อยากขึ้นตอนลงเลยครับ ใกล้ถึงยอดแล้วครับตอนนี้น่าจะอีกไม่นานที่เราเห็นนั่นคือสุดยอดที่ต้องไปเริ่มเห็นคนตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่ตัวเท่ามดเหนื่อยพูดไม่ออก สวยจนไร้คำบรรยาย ขาชา น่าจะถึงแล้วเนี่ย ไป ไป ลุก Come take my hand and see the world around you. The time is right, just let the light surround you. And step by step, you feel it coming alive. The feeling deep down inside, and you've got nothing to hide. To reach the top, you've gotta keep on moving. Don't let it stop, just gotta keep on moving. I know you're doing your best, you're stepping up from the rest. Just keep on passing the test, and then you gotta climb higher. Climb higher. Let the fire burn brighter. Be stronger, go longer. Climb higher. จากเดินมา5 ชั่วโมงกว่า ตอนนี้ถึงแล้ว เดี๋ยวต้องลงไปถ่ายรูปกันได้ตอนนี้ต้องพักกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องลงมาถึงข้างล่างนะบีเจ็บขาบีลงมาไม่ได้ คนมีเท่าไหร่สวยมาก นี่นะครับเรามาอีกฝากหนึ่งของ
ของเลคจะเห็นตรงนั้นเป็นแม่น้ำแล้วก็ตรงนั้นเป็นฐานน้ำแข็งอยู่ฝั่งของฟิตลอยนี่คือฟิตลอยนี่คือเลคที่เรานั่งกินข้าวตรงนั้นมีรอยอยู่ บีทำได้บีเดินไฮกิ้งไปกลับ 25 กิโลเมตร ความชัน 1,000 เมตร ใช้เวลาเท่าไหร่นะ 8 ชั่วโมง ไปตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์จะตกนะสุดยอด สุดยอดบีสุดยอด ร้อนๆนั่งเอาท์ดอร์อากาศเย็นๆเคี้ยวแล้วบอกมาสิบรรยายมารสชาติเป็นไง กลมกล่อม กลมกล่อมจริงปะเฟกชัวร์ กลมกล่อม หลอก กลมกล่อม วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เอ็นชันเต้นแล้วค่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเวลาจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ เราก็เลยใช้ช่วงเวลาสุดท้ายที่มีมาเก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ รู้สึกผูกพันกับนายจ้ะตอนแรกเห็นรถน้องๆจะเอาไปคืนเพราะกลัวไปไม่ไหวสุดท้ายแล้ว เราขับไปถึงเอ็นชันเต้นไปกลับขอให้คนใหม่ดูแลเธอดีๆด้วยนะ ขอบคุณมากดูแลกันดีมาก และนี่ก็คือบันทึกการตามล่าความฝันที่อาร์เจนตินาของเราค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดแชร์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ